ต่อชั่วโมงค่ะคาดกันว่าเย็นวันนี้หรือยังเช้าวันพรุ่งนี้จะเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นและจะทำให้ความเร็วลมสูงสุดมากกว่า 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศของฟิลิปปินส์ระบุว่าฟงวองอาจจะสร้างความเสียหายอย่างหนักมากเพราะว่ามันมีขนาดใหญ่มากอะค่ะคือเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยอาจขยายใหญ่ได้ถึง 1,400 กิโลเมตรทางการจึงต้องเตรียมศูนย์อพยพและเรียกร้องให้ประชาชนที่อาศัยตามแนวชายฝั่งให้เตรียมพร้อมอพยพก่อนหน้าคาวแมกีที่ถล่มฟิลิปปินส์คนเสียชีวิตอย่างน้อย188 คนแล้วสูญหายอีก135ค่ะนี่ฮะ